ให้ดินมันนั่นก่อนอ๋อว่าทำโลดินแก้วพี่หมูเลยนะเนี่ยใส่ปากแล้วนะอันที่ตกไอ้ทานเกลือด้วยกันทอดไปเลยนะโอ้ยกันทอดไปเลยพี่จริงๆต้มอะพี่ต้มกินเลยเราก็ไม่รู้มันหล่นมาบ้างว่าเกลืออย่างนี้แหละเกลือเม็ดเนี่ยนะทางเหนือมันจะเค็มนะมันจะเค็มทางเหนือเวลาเรากินอย่างนี้กินเกลือเม็ดแล้วต้องใช้เกลือเม็ดนะครับผมเกลือสมุนแดกได้ไหมครับโอ้ยยิ่งกว่าแดกได้ครับแต่ว่าน้ำซุปก็ไม่เหลือครับเอาหกตั้งใจหกด้วยนี่ทำอยู่ที่เรามาครับสุปลานครับบอส